ทำให้ใหม่นะคะนี่มันเป็นเศษน้ำอ้อยไปหมดแล้วค่ะเป็นรับเป็นนะคะหนูทำแผ่นนี้ให้ใหม่นะน้ำพออย่างเงี้ยเนาะไม่ได้รออีก ร้านป้าฝึกงานร้านป้าอายุ8 ขวบบอกหนูฝึกงานทุกวันเลยบอกมาทำงานกับยายเพราะดินถ้าหนูจับดินไม่ได้แล้วหนูไม่ต้องทำอย่างอื่นราคาต้องหนึ่ง3 4 เสียเพราะต้นนี้แล้วก็มีเขามาเสนอที่บอกว่าให้อยู่ที่มีที่ให้สุด นี่ข่าวแล้วผู้ชายจะถ่าย ดูนี่ถ่ายให้พี่เขาก่อนนะคะนะคะ ได้เลย น้องไม่หิวหอยคอยให้หนูค่ะ ต้องให้เงินมาไม่เป็นไรพี่ก็มากินยากเหนียวหวานถ้าหาขนมกินผมปวดแม่เลย ขนมไข่ผง มันจะเป็นข้าวเหนียวอ่ะที่มีมาปั่นเลยแต่โง่มากประโยชน์จริงที่ไปปั่นมันอร่อยขอกินแต่นั้น ไม่เอาข้าวก่อน ของคุณพี่แบบให้หนูตัดเลยหรือว่าห่อใบตองดีคะห่อใบตองแบบห่อใบตองเนาะ สั่งหม้อนั้นเจน มันปรีดจืดกันแต่ของหนูจะจืดนิดนึงนะ จืดป้ากินจืด สวัสดีค่ะใช่ค่ะวันอาทิตย์แล้ววันเสาร์เรา ยาวเลย วันนี้มีเจ้าเดียวนี่แหละค่ะแต่ว่าจะสลับกันไปนะคะ มาแล้วนะคะชิม ขายเสื้อผ้าขายทุกคนที่เขากระวาดภาพ พี่ทานเลยนะคะทานเลยค่ะ ไปเสาร์อาทิตย์ก็เลยไปเที่ยววันเสาร์มันไม่ยังคุยวันเสาร์เลยนะคนมันน้อยนะ ใช่ก็เลยแบบอ่ะ